They talked then about how to start building the project, what are the steps of scientific research, the methodology, the system to do scientific research. This is what we talked 4 months ago. ซึ่งสิ่งที่เราพูดกันครั้งที่แล้วก็เกี่ยวกับบทเรียนที่ว่าเราจะต้องเขียนอะไรไปบ้างมีกี่บทสิ่งที่จะประกอบอยู่ในงานวิจัยที่เราจะทำมีเรื่องอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่เราพูดเกริ่นกันไว้ครั้งที่แล้ว You remember? You remember? No. Yes, yes. Okay. I hope that in these 4 months you already everybody need to be very good in the project, doing your research, collecting information, collecting data, because now we are in February. In 2 months the project is finished. So now I am sure that you are already inside the project, very thinking and doing a lot of things about your research, about the project. ซึ่งที่ผ่านมา4 เดือนอาจารย์ก็คิดไว้แล้วว่าในเรื่องของการทำโปรเจกต์ของทุกๆคนมันจะต้องทำไปได้สวยนะครับผ่านพ้นไปได้แล้วก็เหลือเพียงเวลาอีก2 เดือนเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์แล้วอีก2 เดือนโปรเจกต์ทุกอย่างก็ต้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ Yes? เก็บคน No? หรือมีใครที่ยังไม่ได้เก็บข้อมูลเลยยกมือให้อาจารย์เห็นหน้าอาจารย์ He just start You just started. to mark Okay. If anybody has problem with the project, maybe it is even too late, but you have to tell your farmer, you have to tell the supervisor. If you have problem with the project, now is the time to make sure everything is okay, no problem, because now is the time for collecting the data. Now is the time to see the plans, to measure, to control all the experiment, and in about 1 month, 2 months, writing the paper, the work, the report. ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาในช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่เรากำลังเก็บข้อมูลเป็นช่วงท้ายสุดแล้วนั่นเองหรือช่วงท้ายแล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาก็แจ้งฟาร์มเมอร์แจ้งซูเปอร์ไวเซอร์ไปอาจารย์ที่ปรึกษา Okay. Now, today, what we are going to talk about is calculations and statistics. A little bit mathematics. ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะพูดกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสถิติและการคำนวณ You don't need to be afraid from this mathematics. I don't like mathematics as well. Thinking with a head calculator, numbers, I don't like it. But first of all, it is not that difficult. And number 2, it is very, very important for your research. At the end of the research, ซึ่งการคำนวณอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของการคำนวณมันก็คงจะเป็นสิ่งที่น่าปวดหัวซึ่งอาจารย์เขาก็ไม่ชอบสักเท่าไหร่อะไรที่ต้องใช้สมองแต่อาจารย์ก็จะพยายามดึงบทเรียนที่มันไม่ทำให้เราปวดสมองก็แล้วกันเอาตัวเลขที่มองมันจะคำนวณง่ายๆเอามาใช้เป็นตัวอย่าง at the end of the research, when you have all the information, when you have all the data, if you check peppers, who is doing research here with peppers, with capsicum? ใครทำโปรเจกต์เกี่ยวกับพริกหวานบ้างครับยกมือให้อาจารย์หน่อย Everybody. Okay, Sofar and Farhan, yes? Everybody here, Sofar and Farhan. So only filter, only capsicum, of course. At the end of the research, maybe you check the difference between 2 kinds of peppers. So you have a lot of data. You have a lot of information. But what is better than what? How do I know? I know with statistics. This is what we need, statistics. เขาบอกว่าส่วนใหญ่พวกเราทำเกี่ยวกับไม่ใช่ส่วนใหญ่และทั้งหมดเลยแหละทำเกี่ยวกับพริกหวานซึ่งพริกหวานบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับเปรียบเทียบสายพันธุ์ตอนสุดท้ายที่เราเก็บข้อมูลมาอีก2 เดือนข้างหน้า
ตอนสุดท้ายสุดแล้วนี่เราจะต้องมาดูว่าพันธุ์ไหนล่ะดีกว่ากันและเราจะเอาอะไรถึงจะรู้ว่าพันธุ์ไหนดีกว่ากันเราก็เลยต้องใช้ข้อมูลเหล่านั้นมาหาข้อมูลทางสถิติดูว่าอันไหนที่มันเป็นสายพันธุ์ที่ดีกว่า Okay, first thing we're going to talk about is rule of three. Maybe you know it, maybe first time you see it, but it is very important and very easy to learn. Very important and very easy. สิ่งแรกที่เราควรที่จะรู้จักก็คือกฎ3ข้อด้วยกันเขาบอกว่ากฎ3ข้อนี้เราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้วหรือว่าเพิ่งจะมารู้จักอยู่ที่นี่พี่ก็เพิ่งจะรู้จักเหมือนกันวันนี้นี่แหละนะ Okay, rule of three is a way to do a particular form of cross multiplication. What does it mean? We use it to solve problems, to solve equations when we don't know one thing, when there is one unknown variable, x. It's a system to find out, to solve a problem when there is one thing we don't know. กฎข้อแรกก็คือกฎการแก้สมการในสิ่งที่เราไม่รู้จักอย่างเช่นข้อมูล x ที่เราไม่รู้จักเราก็พยายามที่จะหาคำตอบของมันนี่คือกฎข้อแรก Example. First example. We have many examples. ตัวอย่างแรก I have 1 dunam. 1 dunam is 1,000 square meters. In Israel, we measure like this. This is 10 meters. This is 100 meters. Okay? So 10 times 100 is 1,000 square meters. This is 1 dunam. Okay? อย่างเช่นตัวอย่างแรก example ที่1มีพื้นที่1ดูนัม1ดูนัมจะมีพื้นที่อยู่ 1,000 ตารางเมตรก็คือหน้ากว้าง10 เมตรยาว100 เมตรก็จะได้พื้นที่ภายในเป็น 1,000 ตารางเมตร Okay, it's way to measure the land, the farm. Each farm in Arava is between 40 to 60 dunam. Okay, I have land, I have farm, 50 dunam. ซึ่งนี่ก็คือหน่วยวัดพื้นที่ของที่นี่เขาใช้หน่วยวัดดูนัม 1,000 ตารางเมตรฟาร์มเมอร์ในเขตอาราวาส่วนใหญ่แล้วก็จะมีพื้นที่ของตัวเองประมาณ 40 ถึง 60 ดูนัม Okay? Okay. 1 dunam of tomatoes need 6,000 liters of water every day. What I want to find out is how much water do I need if I have 38 dunam of tomatoes. เขาบอกว่าในพื้นที่1ดูนัมที่ปลูกมะเขือเทศใน1ดูนัมจะต้องการน้ำที่จะใช้อยู่ที่ 6,000 ลิตรต่อวันนะครับถ้าเกิดว่าเขามีพื้นที่38ดูนัมล่ะเขาต้องใช้พื้นที่เขาต้องใช้น้ำเท่าไหร่ How do I do it? Very easy. 1 dunam is 6,000 liters. 1 dunam is 6,000 liters. I have 38 dunam. So 38 dunam นับแล้วนับแล้ว is x. I don't know how much. What do I do? Is like this. Okay, 38 dunam times 6,000 liters is how much water do I need? You take out cell phones and you do
the exercise. ให้ทุกคนเอาเครื่องคิดเลขออกมานะครับจากโทรศัพท์มือถือน่ะเอาโทรศัพท์มือถือออกมากดเครื่องคิดเลข เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะได้ใช้เครื่องคิดเลขตลอดไปเลยนะครับ วันนี้ ได้เท่าไหร่ครับ ค่า x เท่ากับกี่ลิตร Okay, so if you do the exercise in the cell phone, the calculator, it is 228,000 liters of what? Liter of what? Fertilizer? อะไรครับที่บอกว่า 228,000 ลิตรนี่เป็นอะไรเป็นปุ๋ยหรือเป็นน้ำ Water? Every week, every month? Everything. Okay, every day, because the question was here, how many liters of water every day? So the answer is this number, liters of water every day. Not every week, not every month, not every hour. Every day, every day. Okay? ซึ่งเราก็เห็นคำตอบแล้วว่าค่า x ที่ต้องการหาว่าน้ำที่เราจะใช้ใน 38 ดูนัมนั้น จะต้องคำนวณยังไง ก็คือพื้นที่ 38 ดูนัมเราบอกว่า 1 ดูนัมวันหนึ่งจะให้น้ำไป 6,000 ลิตร เขาก็เลยได้คำตอบมาว่า 1 วันนี้เราจะต้องมีการให้น้ำในพื้นที่ 38 ดูนัมก็คือนี่ก็เป็นคำตอบ 228,000 ลิตรต่อวันนะครับ ไม่ใช่ต่อชั่วโมงต่อวัน Okay. Yes? Difficult? Easy? Easy? Easy. Okay. Next question. คำถามต่อไป I use 100 kilograms of fertilizer for 1.5 dunam of pilpel capsicum every week. Every 1.5 dunam, 1 kilogram fertilizer every week. Okay. Question. How many tons of fertilizer I need for 26 dunam of pepper every week? A, B, or C? ทีนี้อาจารย์ถามว่าเขาก็มีตัวอย่าง ในพื้นที่1 1.5 ดูนัมจะใช้ปุ๋ยอยู่100 กิโลกรัมในพื้นที่ 1.5 ดูนัมจะใช้ปุ๋ย100 กิโลกรัมสำหรับการปลูกพริกนะทีนี้ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่อยู่26 ดูนัมจะต้องใช้ปุ๋ยทั้งหมดกี่ตันโจทย์กี่ตันนะครับเขาบอกตรงนี้ว่า100 กิโลกรัมจะให้ได้ 1.5 ดูนัมเดี๋ยวโจทย์ว่ามีอยู่26 ดูนัมจะใช้ปุ๋ยไปกี่ตัน You do the exercise and tell me A, B, or C. You do ทำ exercise, ซะก่อน 2 minutes, and then we see A, B, or C. นะฮะมีช้อยให้เลือกมี3 ข้อทำซะก่อน2 นาทีเขาให้เวลา2 นาทีจะได้ใจร้อนด่วนแล้วเขาจะให้ยกมือ 4
บีบีลองคิดดูนะ26หาร 1.5 คูณ 100 มันจะได้ 1,700 ฐานกลางถ้าเอาจุดก็คือ 1.373 Okay. Who's saying A? ใครตอบเองครับผมยกมือขึ้น No. Okay. Who's saying B? B ครับผมยกมือขึ้น B is very good. Who's saying C? C. Very good. Okay. Let's do together. 1,733 ใช่ไหมเขาถามว่าอีกตันก็ต้อง Let's do together มาคำนวณด้วยกันทีนี้ โอเค 1.5 dunam is how many? 100 what? รันมาคันเด็ดอะไรครับกิโลกรัม Kilogram. Remember, kilogram. How many tons do I need for 26 dunam? What do I do? 1.5 x is 26 times 100. This is x. X is 1,700. Yes? Yes. B. Correct? ได้ออกมาเป็นน้ำหนักเป็นกิโลกรัมได้ 1,730 Okay. But, important, look, think. Here is 100 what? Kilograms. So what is the answer here? Tons or kilograms? ตรงนี้จะใช้หน่วยเป็นอะไรครับ If at the beginning 100 kilograms, at the end, what is the answer with ton or kilograms? Kilograms. Again, at the beginning, 100 kilograms. The unit is kilogram. So the answer is kilogram. ถ้าเกิดว่าหน่วยเริ่มต้นโจทย์มันตั้งเริ่มด้วยกิโลกรัมคำตอบที่มันจะออกมาเราก็ต้องใส่หน่วยเป็นกิโลกรัมไปซะก่อน But what is the question? How many tons? Not kilograms. How many tons? So if this is the answer in kilogram, how many tons do I need? ทีนี้โจทย์มันเป็นตันทีนี้มันถามว่าอยากรู้ว่ามันจะเท่าไหร่กี่ตัน You know, 1 ton 1 ตันเท่ากับเท่าไหร่ is 1,000 kilograms. Yes, everybody know? Yes. Good. So if this is the answer in kilograms, how many tons do I need? ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าน้ำหนักเท่ากับเท่านี้กิโลกรัมมันจะเท่ากับกี่ตัน The answer is 1.7 tons. ปัดมันปัน C. 1.73. C. Very, very, very important to look at the units. Okay? โอเค คำตอบที่ออกมาที่ถูกต้องก็คือ C นั่นเองนะครับ C
ทีนี้เขาเลยบอกว่ามันสำคัญมากๆที่เราจะต้องใส่หน่วยลงไป แล้วก็ให้ดูหน่วย ดูโจทย์ พยายามอย่ารีบตอบ ให้เราอ่านโจทย์ดีๆ ที่ครูต่างๆเขามาบอกกันเลยว่าอ่านโจทย์ดีๆ อ่านโจทย์ดีๆ รถไฟ ต้นอะไรเพราะว่าต้นเลย What is that? I don't know. That is truck. I do know. This is the truck with the fertilizer. Okay? นี่คือรถบรรทุกนะครับ ที่กำลังบรรทุกปุ๋ยอยู่ How many ton of fertilizer in one truck? Do you know how many ton of fertilizer in one truck? ในขนาดบรรจุรถบรรทุก1 คันนี่จะสามารถบรรจุได้เต็มที่เท่าไหร่ 30 ton. 30 tons. This is bad smell, you know, fertilizer. If I do exercise, and I think the answer is big, 1,700 tons. Who think it's big? At the ใคร beginning. ใครตอบว่าบีขึ้นทีแรกไหมแต่ละภาพมาซะเลยดี Okay, no problem. ไม่เป็นไร If I don't look and I don't understand that this is tons, and I say 1,700 tons, I need 60 trucks. 60 like this. It is a mountain of fertilizer. I don't need that. I need only one bag, maybe 2 bags, big bags of fertilizer. เขาก็บอกว่าสำหรับการที่เราคำนวณออกมาแล้วตอบว่าบีถ้าเกิดว่าเช้าวันนั้น เราโทรไปสั่งปุ๋ย อีกวันต่อมาเขาก็บอกว่าปุ๋ยเนี่ยมันก็มีกลิ่นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปุ๋ยหอม อาจจะเป็นปุ๋ยเหม็นก็ได้ อีกวันหนึ่งก็คือมีปุ๋ยมาวางอยู่หน้าบ้านเรา มีรถบรรทุกมาจอดอยู่หน้าบ้านประมาณ60 คันได้ ทั้งที่เราไม่ได้ต้องการมันขนาดนั้นเลยเราต้องการเพียง 1.73 ตันเท่านั้นเองก็คือถุงกับอีกถุงเล็กๆถุงนึงถุงใหญ่ๆไหมเห็นไหมถุงที่เป็นตันนั่นแหละ If I do mistake, this is a lot of money, so much money. There is many trucks. I have mountain of fertilizer in my field. So this is why it is very important to make sure you look at the unit, kilogram, ton, liter, milliliter. Okay, it is very important. เขาเลยบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆในการดูหน่วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าสภาพความเป็นจริงนะพี่ว่ามันน่าจะผิดพลาดได้นะก็คือสั่งปุ๋ยมาเป็นกองเหมือนกับภูเขาเลยเต็มฟิวไปเลยอย่างนี้ ฉะนั้นไม่ว่าหน่วยมันจะเป็นตันเป็นกิโลกรัมเป็นมิลลิลิตรเป็นลิตรอะไรก็ตามให้เราสังเกตหน่วยดีๆ Sometimes we put fertilizer in the ground. Sometimes we put some chemicals with the water. Do you know? บางครั้งเราจะมีการใส่ปุ๋ยนี่ลงไปในฟิวเลยลงไปบนแปลง บางครั้งเราก็ใส่ลงไปในระบบน้ำ Sometimes we put chemicals we put on the back or with the tractor and we spray the chemicals on the plants. Yes? You know that? หลายๆ ครั้งเราก็มีการใส่สารเคมีลงไปในถัง แล้วก็มีการใช้เครื่องรถแท็กเตอร์อะไรก็ตามเป็นเครื่องมือในการสเปรย์ เรามีการใช้กันหรือเปล่าครับวิธีการนี้ไหม Yes. Okay. For example, if I want to put some chemical in the water for the plant, inside the water, I look at the bag of the chemical and it says you need to use 1% of chemical from the box in the water. I need to know how to calculate how much water do I need to give and how much chemical is 1%. If I give 1,000 liters, 1% is
10 liters. If I give 1,000 liters. But if I make mistake and I put 100 liters, I can kill all the plants. I can kill all the field. So there is a lot of importance for everything in agriculture, in farming, to make sure you understand the units. Kilogram, ton, liter, milliliter. What is 1% from 1,000? And more examples. ในการสเปรย์หรือว่าใช้สารอะไรก็ตามอย่างเช่นว่าเราซื้อสารมาเพื่อใช้ในการสเปรย์กับพืชในฟิวของเราอยู่ข้างขวดมันก็เขียนว่าอัตราส่วนผสมที่จะใช้ 1% ต่อน้ำที่จะใช้คำว่า 1% ต่อน้ำที่จะใช้ฉะนั้นให้เราก็มาดูที่หน่วยของมันด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำ 1,000 ลิตรเราจะใช้สาร 1% เราก็ต้องมาคำนวณดูว่าแล้วเราจะใช้สารกี่ลิตรก็คือเท่ากับ10 ลิตรถ้าเกิดว่าน้ำ 1,000 ลิตรแต่ถ้าเกิดว่าเราทำความเสียหายคำนวณผิดเราไปใส่100 ลิตรมันก็จะสามารถทำลายได้กับทั้งฟิวเราเลยอย่างนี้เพียงแค่ว่าเราตกหล่นหรือว่าการคิดคำนวณผิดพลาดไปเท่านั้นเอง Okay? Good. More examples. Okay, I have 50 dunam. New field, new farm, 50 dunam. I want to plant date, palm tree. Okay? In every dunam, I can put 12 trees. This is the distance between each tree, so I can put 12 trees in every dunam. ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งเขามีพื้นที่อยู่50 ดูนัม50 ดูนัมก็มหาศาลเลยแหละ50 ดูนัมนี้เขาต้องการที่จะปลูกอินทผลัมอัตราความหนาแน่นของอินทผลัมต่อ1 ดูนัมก็คือ12 ต้นต่อ1 ดูนัม When the tree is big, maybe 10-year-old, it needs 900 liters of water every day. One tree, big tree, every day 900 liters. A lot of water. ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าต้นอินทผลัมเหล่านั้นมันอายุสูงแล้วอย่างเช่นอายุมันได้10 ปีแล้วอย่างนี้มันจะดื่มน้ำเข้าไปแต่ละวันนี่มันจะบริโภคน้ำเข้าไปแต่ละวัน900 ลิตรต่อวัน1 ต้นเท่านั้น1 ต้น Okay. In the Arava, we don't have a lot of water. There is not a lot of rain. So every farmer has every day 240,000 liters of water every day. The question is, can I use my 50 dunam for dates? Can I use all the 50 dunam? If not, how many trees can I plant? How many dunams can I plant? In trees and in dunams. ทีนี้ในเขตอาราว่าก็มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำเขาก็เลยมีลิมิตน้ำที่จะให้เป็นโควต้าสำหรับฟาร์มเมอร์ก็คือ 240,000 ลิตรต่อวัน 240,000 ลิตรต่อวันนี่ก็คือโควต้าที่เขาให้มาสำหรับเกษตรกรคนหนึ่งคำถามก็ถามว่าเขาสามารถปลูกอินทผลัมได้ทั้งหมด50 ดูนัมเลยไหมนี่คือโจทย์ข้อแรกนะครับโจทย์ข้อที่2แล้วถ้าเกิดว่าปลูกไม่ได้ทั้งหมด50 ดูนัมเขาจะปลูกได้กี่ต้นแล้วปลูกได้กี่ต้นนั้นน่ะมันจะเท่ากับกี่ดูนัมมี3โจทย์ด้วยกันโอ้โห Okay, you do the exercise. You do the example. เริ่มเลยครับผมงงไหม สรุปปลูกทั้งหมดพอ อันแรกนี่ปลูกได้ไหมเขามีพื้นที่อยู่50 ดูนัมแต่ถ้าเกิดว่าเขามีน้ำเท่านี้ต้นหนึ่งมันกินน้ำเท่านี้เขาจะสามารถปลูกได้ทั้งหมดเลยไหม ไม่ 50 ดูนัม ไม่ได้ ลองในใจ No ถ้าบอกว่าปลูกไม่ได้แล้วจะปลูกได้กี่ต้น แล้วปลูกได้กี่ต้นนั้นมันต้องใช้พื้นที่ไปกี่ดูนัม อ๋อ นะครับ เข้าใจ ถ้าเกิดว่าผ่านโจทย์นี้มาได้
คุณก็ไปสูตรต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณสอบว่ามันได้คุณก็ทำระยะปลูกไม่ต้องไปสนใจรู้แต่ว่า1 ดูนัมมีอยู่12 ต้นฮะยังก่อน900 ต้น900 liter Water every day. for one tree One. ต้นเดียว Every tree needs 900 liters water per day. ทุกต้นต้องการน้ำต่อวันนั้น900 ลิตร This is the real number. This is the real number for big trees, not small, but not all the time. When from now, not now, from let's say April, when they start taking out the flowers and the dates, we give a lot of water and the dates will be big. Okay, so we give a lot of water. It also depends on the soil. If it's hard soil, you can give little water. If it is sand, so put water and a lot of water is going away, and you need to give 900 to 1,000. So about 3 months every year, between April and July, we give a lot of water. พี่ดาวบอกว่าเป็นตัวเลขจริงหรือว่าตัวเลขจริง22 หน้า ไม่ก็ถามว่าทั้งหมดอ่ะนะทั้งหมดก็ถามว่ามีอะไรต่อวันใช่ไหมเดือนต้นต้องการ500แล้วเขาให้ซื้อได้12บอกว่ามีเขาเอาถามว่ามันได้กี่ต้นได้กี่ต้นเขาได้กี่ต้น 266 Great. Do you have answer? ได้คำตอบหรือยังครับ Yes. Yes. Okay. Can I use my 50 dunam to grow dates? Do I have enough water to grow dates in all the land, in all 50 dunam? Yes or no? ปลูกได้หรือเปล่าครับทั้งหมด50 ดูนัมนี่ ไม่ได้ครับ No. Okay. How much? How many trees can I grow? How many dunam can I grow? แล้วจะปลูกได้กี่ต้น แล้วกี่ดูนัมทีนี้ 266 what? What หน่วยคืออะไร Plants. Trees. How many dunam is that? 22.6. Yes.
Okay. Okay. Yes, 22. 22.6 22. Very good. Why two? 22, it's okay. Very good. So if I want to grow dates, I cannot use all my land, and I can only use some, half of the land to grow dates. Okay, very good. One more example. อีกตัวอย่างหนึ่งทีนี้ Any questions about this example? No? พวกเรามีคำถามที่ถกเถียงกับอาจารย์ไหมครับสำหรับคำถามที่ผ่านมามีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือเปล่า Okay. Tomatoes. It's the same with peppers. Everything is the same. For every kilogram of tomatoes, I am a farmer. I have many tomatoes. It's like peppers, the same. I grow. I give to the market. I sell my tomatoes and I get 3 shekels for every kilogram of tomatoes I sell. ทีนี้ตัวอย่างใหม่ก็คือว่าเขามาพูดถึงเรื่องของมะเขือเทศโทเมโตกรณีคล้ายๆกันเลยกับพริกก็แล้วกัน Okay. ในมะเขือเทศที่เขาขายได้นี่จะได้ราคาอยู่ที่3เชคเก้นต่อน้ำหนัก1กิโลของมะเขือเทศกิโลกรัมละ3เชคเก้นครับผม I can grow 8 tons of tomatoes for every 1 dunam. And I have 30 dunam in my farm. 30 dunam of tomatoes, every dunam 8 tons, and every kilogram 3 shekels. Look, kilogram and tons. Pay attention. How much money do I make? ทีนี้ในน้ำหนักที่เขาสามารถขายได้ก็คือราคา3เชคเก้นต่อ1กิโลกรัมแล้วทีนี้เขาบอกว่าผลผลิตมะเขือเทศสามารถผลิตได้8ตันต่อพื้นที่1ดูนัมเขามีพื้นที่อยู่30ดูนัมทีนี้คำถามอยู่ว่าเขาจะต้องได้เงินเท่าไหร่เขาจะมีรายได้เท่าไหร่ A, B, C. How much money do I make? Do exercise 2 minutes and we'll see. ใช้เวลา2นาทีทำแบบฝึกหัดนี้เตือนคูณด้วย 1,000 ดิ คูณด้วย 1,000 แล้วก็คูณด้วย8คูณด้วย8ตันคูณด้วย30ใช่เท่ากับ24,000 แล้วคูณด้วย3เท่ากับ720,000เฮ้ยใส่ได้7 ล้าน แล้วคูณด้วย3เช็คเก้นแล้วคูณได้8กิโลกรัมยังก่อน30ดูนัมได้8ตันจะเท่ากับ8ตัน720,000มันก็คูณ8ตันเอาไปคูณก็ได้กิโลละ3 บาทก็คูณ3 How many แล้วคูณกันจุเอาถึงมัน
ซ้ำที่หนักคุณก็ Ten, แต่ ten shekels. Tan. Okay, 10 baht. วัน ก็ได้ วันบาทนาย อันนี้มันได้เป็นตันแล้ว 1 baht, 10 ยัง shekels. ก็ต้องคิดเอาหนึ่งในโลแปดตัน 1 shekel, 1 baht. แปดตันแปดตันก็ต้อง8,000 กิโล นายบาท เอาว่าเอา8 ตันเดี๋ยวมันได้เท่านี้แล้วก็คือแปดเท่าไหร่แล้วไหม 8 คูณ 3 คูณ 30 คูณด้วย 1,000 จะเท่ากับ 720,000 ราคาจริงไม่ใช่3อย่างเงี้ยหรอกมัน8เลย8 9บอกได้ดูว่าฟาร์มเมอร์รวยแบบเขามีพื้นที่3 72 เขาเอป่ะ Okay. โอเคไหมครับ Have answered. Who think it's A? ใครตอบ A ครับผมยกมือ Okay. Who think it's B? B Okay. Who think it's C? C ครับผม Very good. Okay. It's B. Very good. Excellent. This is 720,000 shekels. Is it a lot of money? How many baht? This is more than. The answer is B. If I grow 30 dunam of tomatoes, I have in my pocket more than 6 million baht. Is it good? Or no, not good? ถ้าปลูกอยู่30 ดูนัมเนี่ยถ้าเราเป็นเกษตรกรไทยที่ปลูกได้ขนาดนี้ก็จะมีเงินอยู่ในกระเป๋าประมาณ6 ล้านบาทได้ เราคิดว่ามันเป็นตัวเงินที่พอจะไปไหนมาไหนได้ไหมได้ไปวัดไปมาได้ไหมตัวเงินเท่านี้นี่ Do you want 6 million baht? เราต้องการจำนวนเงินเหล่านี้ไหม Yes, no? Yes? Yes. Okay. So the farmer making this much money, this is $200,000. $200,000. So the farmer is happy. Yes or no? เขาเลยบอกว่าจำนวนเหล่านี้สามารถทำเงินได้ประมาณ200เท่าไหร่ดอลลาร์เมื่อกี้นี่$200,000 6 million baht. $200,000. Farmer is happy or the farmer is not happy? The farmer is rich or the farmer is not rich? What do you think? ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำเงินได้$200,000 หรือ6 ล้านบาทที่บ้านเราคิดว่าฟาร์มเมอร์จะแฮปปี้หรือไม่แฮปปี้หรือว่าเราคิดว่าเขาจะเป็นคนรวยหรือไม่รวยแต่ว่า ดีหรือไม่ดีเอาเขาต้องเป็นคนพูด Good? Good. Who think it's good? ใครคิดว่าดียกมือ Who think it's not good? ใครคิดว่าไม่ดี Why not good? ทำไมไม่ดี If we have more income, we need to pay more tax. We need to pay more tax. I like to pay tax. I like to pay tax very much. Because if I pay a lot of tax, it means that I have a lot of income. I want to pay $1 million tax every year because it makes me very rich. แท็กมันก็เป็นของคู่กันอยู่แล้ว ถ้าเราเลือกที่จะรวยเราก็จำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษีเยอะนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะจ่ายภาษีเยอะๆไปเลย มันจะบ่งบอกว่าเขาก็จะมีรายได้มาก The problem is not with this number. The question is how much does it cost to grow 1 kilogram of tomatoes? If it costs more than 3 shekels to grow, then the farmer is losing money. If it costs less than 3 shekels for every kilogram, then the farmer is happy. ปัญหาเขาบอกว่าที่บอกว่าฟาร์มเมอร์นั้นไม่แฮปปี้มันปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน แต่เขาก็มีคำถามต่อมาว่าแล้วมะเขือเทศ
ต้นทุนต่อการผลิต1กิโลนั้นน่ะมันใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าต้นทุนมันมากกว่าราคาขายจริงมากกว่า3ทิกเก้นไปก็หมายความว่าฟาร์มเมอร์คนนั้นก็ขาดทุนเจ๊งนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าต้นทุนมันต่ำกว่าราคาขายฟาร์มเมอร์ก็จะแฮปปี้ดีละ What do I pay? What expenses do I have when I grow tomatoes or peppers or everything? What do I need the farmer need to pay for? I'm asking. อาจารย์ถามทุกคนนะว่าถ้าเกิดว่าเราจะปลูกมะเขือเทศหรือพริกก็ตามเราจะต้องใช้เงินจ่ายค่าอะไรไปบ้าง Seed, labor fertilizer, labor water, labor, what else? Transport, very good. Packing, packing boxes. This is only some of the expenses. The plants, about 200,000 shekels. ทีนี้มาดูค่าต้นพันธุ์ค่าเมล็ดอย่างนี้กินเงินไปแล้ว200,000 เทคเก้น Fertilizer, 120. Water, 100,000. Labor, workers. This is the most expensive part. Look, more than 300,000 shekels. Packing, this means in the house, to put in the box, to transport with the truck and to the ship. $250,000. You do this and this and this and this. How much? รวมกันออกมานี่ครับจะออกมาได้เท่าไหร่นี่คือราคาต้นทุนรายการต่างๆที่เราเมื่อกี้เราได้720,000รวมออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงYes? This is the answer? เป็นตัวเงินตัวนี้หรือเปล่าครับ No. 1 million 1 million. Yes. 1,020,000. Yes? Yes. Remember, this is what it cost the farmer. He paid 1 million to grow tomatoes. He made 720. ต้นทุนจ่ายไปเท่านี้1 ล้านกว่าแต่เขาสามารถทำเงินได้เพียง720,000 This is out. This is in. So if the farmer gets this much money, not good. He lost 300,000. Lost. No income, no food. Eat a lot of tomatoes. แสดงว่าเขาก็จะขาดทุนไปเกือบ300,000 กว่ากินทีนี้ก็ไม่มีอะไรกินไม่มีเงินไปซื้ออะไรกู้เงินก็ไม่มีอะไรแล้วก็ต้องกินมะเขือเทศตัวเองแล้วทีนี้ So in farming, especially here, when there's a lot of tons, there is a lot of money. A lot of money to pay, a lot of money to go inside. But there is always a balance. So remember that. You need to do a lot of calculations to think all the time if it's good, if it's bad, if it is cheap, if it is expensive, how much money do I get out, how much money do I get in. ฉะนั้นแล้วฟาร์มเมอร์จะได้เงินมาจากจำนวนผลผลิตที่บอกว่าเป็นตันนี่แหละยิ่งเขาได้จำนวนตันมากเท่าไหร่เขาก็จะมีรายได้มากเท่านั้นส่วนใหญ่มันก็จะมีความสัมพันธ์กันมันจะสมดุลกันฉะนั้นแล้วก็อยากสรุปว่าเกษตรกรเขาก็ไม่ควรที่จะเป็นคนที่ห่างไกลเครื่องคิดเลขสักเท่าไหร่นะ Okay, any questions? มีคำถามหรือเปล่าครับ No? Okay. We'll take break. 10 minutes. Wash face, drink water. Come back. ออกไปล้างหน้าล้างตาดื่มน้ำ